แจ็ค ดอร์ซี่ซึ่งเป็นผู้สนับสนุนบิตคอยน์ได้ผลักดันให้ธุรกิจท้องถิ่นสามารถรับชำระเงิน BTC ได้ผ่านการเปิดตัว Square Bitcoin ของบริษัท Block Square บริการนี้เป็นชุดเครื่องมือที่ช่วยให้ร้านค้าสามารถรับชำระเงินด้วยบิตคอยน์ที่จุดขาย POS และจัดการสกุลเงินดิจิทัลผ่านกระเป๋าเงิน Wallet ที่รวมอยู่ในระบบของ Square ได้โดยตรงเป้าหมายของดอร์ซี่คือการทำให้บิตคอยน์เป็นเงินที่ใช้ในชีวิตประจำวันสำหรับธุรกิจขนาดเล็กเพื่อเพิ่มการเข้าถึงทางการเงินและทำให้การชำระเงินด้วย BTC เป็นเรื่องง่ายดายเหมือนกับการชำระเงินด้วยบัตรทั่วไป